แบลลี่ชาแนลช่องนี้หมีอยากเล่าตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะแดงบอยเดอะซีรีส์ตอนตะลุยเกมสยองขวัญเดือนนี้มีเกมสยองขวัญอินดี้ออกมาเพียบเลยแฮะ Beyond the Key to Madness ผู้เล่นจะไปโผล่อยู่ที่ชั้นที่ 5 ของโรงแรมปริศนาที่ก่อนหน้านี้มันเป็นเพียงโรงแรมธรรมดาทั่วไปจนกระทั่งเกิดการบิดเบี้ยวของมิติคงไม่ต้องปรับอะไรหรอกกดเข้าเกมเลยแล้วกันทำไรวะไอ้บอยขอต้อนรับเข้าสู่เกม Beyond the Key to Madness ตอนนี้คุณอยู่ที่โรงแรมปริศนาแห่งหนึ่งเจอแล้วกุญแจอ้าวเหมือนเรามาโผล่ที่เดิมเลยนี่หว่าเลือกผิดประตูเหรอวะไม่ผิดหรอกดูเลขชั้นนั่นสิมันเปลี่ยนจากชั้น5เป็น4แล้วเห็นไหมล่ะนั่นสิอ้อพวกโคมไฟติดผนังจากด่านเมื่อกี้ก็หายไปแล้วด้วยแต่อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยแฮะมันเป็นการวนลูปใช้ฉากเดิมซ้ำๆน่ะมุกทั่วไปของเกมแนวสยองขวัญนั่นแหละฮะเกมสยองเหรอในเองบอกว่าแค่เกมหาของไงสวยละหลุดปากแฮะข้ายังไม่ได้บอกเราว่ามันเป็นเกมแนวสยองขวัญน่ะแต่หลักๆมันก็เน้นที่หากุญแจนี่หว่าสุดท้ายมันก็คือเกมหาของอยู่ดีไม่ใช่หรือไงแผลสีข้างถลอกแล้วโว้ยโถ่ก็ว่าแล้วมันแปลกๆทำไมเองถึงได้ชอบเล่นแต่เกมน่ากลัววันนี้เอาเถอะให้มารู้แต่เนิ่นๆก็ดีเพราะถ้ามันไม่ได้ทำใจไว้ก่อนแล้วเกิดทะเลทะล่าไปเจออะไรหลอนๆเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวมีหวังได้กลายเป็นแมวสติแตกแน่ไอ้บอยมีอะไรอีกเหรอวะอ๋อมือผีสินะค่อยดูสมกับเป็นเกมสยองหน่อยว่าแต่มือสีแดงนี่สงสัยด่านนี้จะเป็นกุญแจกับประตูสีแดงสินะมันใช่เวลามาวิเคราะห์เกมแบบใจเย็นไหมวะไอ้บอยทั้งที่ข้าน่ะกลัวจะตายอยู่แล้วเอ้าเฮ้ยร้องไห้เลยเหรออย่าร้องสิวะไอ้แดงเอางี้เอ็งถอยไปก่อนเดี๋ยวข้าจะรีบหากุญแจให้เจอแล้วเราจะได้ไปชั้นถัดไปเร็วๆโอเคไหมโอเคเร็วๆนะเว้ยไอ้บอยถึงจะพูดแบบนั้นแต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหากุญแจที่ไหนเพราะก็เห็นกันอยู่ว่าลำพังทางเดินนี่มันก็แทบไม่มีที่ให้ซ่อนกุญแจอยู่แล้วยิ่งไม่มีโคมไฟพวกนั้นยิ่งแล้วใหญ่ไม่สิหรือว่าที่ซ่อนกุญแจก็คือที่มีสิ่งผิดปกติเพิ่มขึ้นมาจากฉากเดิมงั้นก็แสดงว่ากุญแจของด่านนี้ก็อาจจะอยู่ที่เว้ยไอ้บอยมือพวกนั้นมันค่อยๆลามมาทางนี้แล้วว่าแถมด้านหลังข้าก็เริ่มมีมือโผล่ขึ้นมาแล้วด้วยข้าถอยมากกว่านี้ไม่ได้แล้วทำไงดีวะไอ้แดงเองใจเย็นๆก่อนพยายามอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งขยับแบบนี้ก็ยิ่งชัดเลยว่ากุญแจน่าจะซ่อนอยู่ในมือพวกนั้นเพราะยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนมือมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นการหากุญแจก็จะยิ่งยากขึ้นทำไมมีแต่ตรงประตูสีแดงที่ไม่มีมือพวกนั้นล่ะหรือว่าไอ้แดงดูเหมือนว่าตรงประตูสีแดงนั่นจะเป็นบริเวณปลอดภัยนะเอ็งค่อยๆเดินมาได้ไหมข้าก็อยากเดินไปนะแต่ขาข้ามันขยับไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะกลัวจนขาแข็งเลยสินะ
เอาเถอะเจอขนาดนี้ไอ้แดงมันไม่เป็นลมก็ถือว่าเก่งมากแล้วล่ะไม่เป็นไรถ้ากลัวก็ไม่ต้องมองหลับตาไว้เดี๋ยวข้าไปหาเองโอเคข้ามาแล้วไม่ต้องตกใจนะนี่มือข้าเองเอาฮู้ดคลุมหัวไว้ซะก้มหน้าหลับตาไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยวข้าจะพาไปที่ประตูสีแดงเองมีการยื่นมือมาโจมตีผู้เล่นด้วยเหรอจัดการได้ง่ายมากเลยนี่หว่าให้ความรู้สึกเหมือนบีบยางนุ่มๆเลยแถมการเคลื่อนไหวก็ช้ามากหรือจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อโจมตีที่บาดเจ็บนั่นมันลืมตาได้แล้วไอ้แดงอ้าวมือพวกนั้นมันหายไปไหนหมดอ่ะพอข้าหากุญแจเจอมือพวกนั้นมันก็หายไปน่ะอ้าวไปหาเจอตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้ข้าบังเอิญเห็นว่ามีมือข้างหนึ่งมันกำอยู่ข้าเลยลองคว้ามาดูก็เจอกุญแจน่ะจริงๆก็อาจไม่ใช่ความบังเอิญมือที่ยื่นออกมานั่นอาจจะเป็นคำใบ้ว่ากุญแจอยู่แถวนั้นหรือไม่ก็เพื่อทำให้คนเล่นตกใจกลัวจนออกห่างจากจุดที่มีกุญแจอยู่ก็ได้เหมือนกันกุญแจอยู่ในมือพวกนั้นเหรอเนี่ยแต่งี้ยิ่งหากุญแจเจอเร็วก็ยิ่งดีอะดิเจอปุ๊บมือพวกนั้นมันก็หายปั๊บเลยน่ะแต่มันก็เป็นเพราะข้านั่นแหละที่ทำให้เองเสียเวลาขอโทษด้วยนะเว้ยไอ้บอยจะมาขอโทษข้าทำไมจริงๆมันก็เป็นเพราะข้าต้องเดินกลับไปรับเองไม่ใช่หรือไงข้าถึงได้เจอกุญแจน่ะเพราะมือที่มีกุญแจมันก็อยู่แถวที่เองอยู่พอดีนั่นแหละเองนี่มันแมวนำโชคชัดๆต้องขอบใจเองด้วยซ้ำนะเว้ย ถ้าเองว่างั้นน่ะนะถึงชั้นที่3แล้วข้อยังชั่วฉากเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยสินะเอาเถอะคงต้องเดินเข้าไปก่อนมันถึงจะเริ่มมีอะไรโผล่ออกมาน่ะเหมือนด่านที่แล้วไงป่ะไอ้แดงทำอะไรของเองวะไอ้หน้าแมวก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาอีกนี่หว่าข้าก็ขอทำตัวติดกับเองไว้ก่อนเพื่อความชัวร์หน่อยสิวะแล้วทำไมต้องดึงเสื้อด้วยล่ะโว้ยเองจะทำเสื้อข้ายืดอีกกี่ตัวถึงจะพอใจฮะไอ้แดงเฮ้ยไอ้บอยทำไมเหลือแค่ประตูสีเขียวบานเดียวอ่ะแถมมีโต๊ะกับเก้าอี้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อีกชั้นนี้กุญแจจะถูกเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นจานใส่อาหารผู้เล่นต้องทานอาหารที่ปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะทีละจานโดยจานทั่วไปเมื่อทานอาหารหมดมันก็จะหายไปแต่ถ้าเป็นจานที่เป็นกุญแจเมื่อผู้เล่นทานอาหารหมดจานใบนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นกุญแจทันทีและเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมสำหรับผู้เล่นคนเดียวกรุณาเลือกผู้เล่นที่จะมาท้าทายด่านนี้ด้วยนะคะเฮ้ยถ้าเรื่องกินนี่ข้าถนัดเลยให้ข้าเล่นนะไอ้บอยเรื่องกินละกระตือรือร้นขึ้นมาทันทีเลยนะถ้าอาหารมันปรากฏขึ้นมาทีละจานแบบนี้แสดงว่าก็แค่กินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจานที่เป็นกุญแจงั้นเหรอทำไมมันดูง่ายไม่สมกับเป็นด่านที่3เลยวะแต่ถ้าแค่กินก็คงไม่อันตรายอะไรหรอกมั้งอีกอย่างเรื่องกินไอ้แดงมันก็เก่งกว่าเราจริงๆนั่นแหละงั้นก็ฝากเองด้วยแล้วกันวางใจข้าได้เลย yes ในที่สุดก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวถ่วงของไอ้บอยแล้วโว้วอยู่ๆของกินก็โผล่ขึ้นมาตรงหน้าเลยของจริงเหรอเนี่ยดูน่าอร่อยด้วยแฮะเมื่อผู้เล่นพร้อมแล้วก็ขอเชิญไปพบกับปีศาจจอมเขมือบที่จะโผล่มาแย่งทานอาหารนั่นเองค่ะ
โดยระบบจะสุ่มลำดับการเกิดของจานที่เป็นกุญแจซึ่งถ้าปีศาจยอมเขมือบไปถึงจานที่เป็นกุญแจก่อนผู้เล่นก็จะต้องเริ่มทันใหม่ตั้งแต่ต้นจนกว่าจะเจอกุญแจนะคะโดยถ้าผู้เล่นทานต่อไม่ไหวอยากหยุดเกมแล้วก็สามารถพูดคำว่ายอมแพ้ระบบก็จะส่งผู้เล่นกลับไปยังชั้นที่5ของโรงแรมเพื่อเริ่มเกมใหม่นะคะเอาล่ะขอให้โชคดีค่ะแต่ต้องกลับไปเจอไอ้มือผีพวกนั้นอีกนั่นเหรอไม่เอาในที่สุดก็เจอกุญแจแล้วพยายามได้ดีมากไอ้แดงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบรี่ด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ